Watches it spin out. Leonard down the floor he goes, holding off Gordon and slams it home. Hey, Coach, You shouldn't be allowed to do that. he just grabbed Eric Gordon and held on and then caught it with one hand. Ended by Simmons. Is this the dagger? Series! Toronto has won! Kawhi Leonard with the game winner! Hanging in the air. สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ทุกคนก็อยู่กับแอดมินตูนกับรายการ The Story นะคะมาพบกันอีกค่ะหลังจากที่หายไปนานเลยทีเดียวก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ขอกำลังใจด้วยนะคะอยากขอไลค์จากเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาฟังเลยค่ะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะเพื่อติดตามคอนเทนต์ดีๆมากมายที่จะมีในช่องเราค่ะวันนี้เรามาทำความรู้จักกับ Kawhi Leonard กันค่ะหรือที่แฟนๆเนี่ยรู้จักกันในชื่อเล่นนะคะว่า The Claw ค่ะเขามีการเล่นที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ From the line, he's got 5 points tonight. Oh, picked his pocket. The claw! Got it! Get out of here. หากย้อนไปสมัยก่อนคาวายขึ้นชื่อว่าเป็นผู้เล่นที่มีเกมรุกแล้วก็เกมรับที่ดีเป็นอันดับต้นๆของลีกเลยเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่เป็นขวัญใจเอมินเอมากและตอนนี้ตูนก็เชื่อเหลือเกินหากว่าร่างกายของเขากลับมา 100% และสามารถลงทำการแข่งขันได้แบบไม่โดนจำกัดเวลาเขาก็ยังเป็นผู้เล่นระดับต้นๆของลีกอย่างแน่นอนและในคลิปนี้ค่ะตูนก็มีประวัติของคาวายเลเนิร์ดมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ Trying to back down Vonleh. Good ball fake by Leonard. Oh, man! Someone dropped him out of the roof. Oh, now wait a second. He looked like a bird there where he was up in the air and he started to come down and the next thing I know he was up over the top. Whoa! คาวายเลเนิร์ดเกิดวันที่ 28 มิถุนายน ปี 1991 ปัจจุบันนี้อายุ 31 ปี คุณพ่อกับคุณแม่ของเขาเนี่ยแยกทางกันตอนที่คาวายอายุเพียง 5 ขวบเท่านั้น เขาจึงต้องย้ายไปอยู่กับคุณแม่ที่ Moreno Valley แคลิฟอร์เนียค่ะ ในช่วงวัยรุ่นเนี่ยคาวายเขาจะไปเยี่ยมคุณพ่อบ่อยๆ ในช่วงสุดสัปดาห์ และในช่วงฤดูร้อนเพื่อช่วยคุณพ่อของเขาล้างรถ ซึ่งคุณพ่อของคาวายเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทล้างรถนะคะในเมืองคอมตันรัฐแคลิฟอร์เนียคาวายเข้าเรียนที่โรงเรียนมัธยมแคนยอนสปริงในหุบเขาโมเรโนแต่ปีแรกเนี่ยเขาต้องพลาดการแข่งขันบาสเกตบอลเพราะว่าคุณแม่ของเขาต้องทำงานทำให้คุณแม่ของคาวายไม่มีเวลาว่างที่จะขับรถไปส่งเพื่อทำการแข่งขันบาสเกตบอลได้โค้ชของโรงเรียนเนี่ยเลยปฏิเสธที่จะให้คาวายอยู่ในทีมบาสเกตบอลต่อคาวายจึงไม่ได้เล่นบาสเกตบอลในปีแรกที่เข้าโรงเรียนค่ะน่าสงสารมากๆเลยนะคะทำให้เขาต้องหันไปเล่นกีฬาฟุตบอลแทนซึ่งคุณพ่อของคาวายก็ยังเคยเป็นนักกีฬาฟุตบอลสมัยอยู่มัธยมปลายอีกด้วยหลังจากปีแรกผ่านไปคาวายเลเนิร์ดได้ย้ายโรงเรียนไปอยู่ที่โรงเรียนมัธยมทาร์ตินและเขาก็ตัดสินใจเลิกเล่นฟุตบอลค่ะเพื่อหันไปมุ่งมั่นกับกีฬาบาสเกตบอลเป็นหลักแม้ว่าคุณพ่อเขาจะเสียใจกับการตัดสินใจครั้งนี้แต่เขาก็ยังสนับสนุนคาวายอย่างเต็มกำลังแต่แล้ววันที่ 8 มกราคม ปี 2008 คาวายเลเนิร์ดได้รับข่าวร้ายที่สุดในชีวิตค่ะและเป็นวันที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลคุณพ่อของคาวายเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตที่ร้านล้างรถที่พ่อเขานี่แหละค่ะเป็นเจ้าของซึ่งนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้คาวายแทบจะไม่ค่อยยิ้มอีกเลยเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆเลยนะคะสำหรับเด็กเล็กๆคนหนึ่งเนี่ยต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้แต่คาวายเลเนิร์ดก็ยังคงต้องไปแข่งขันบาสเกตบอลในคืนถัดมาเชื่อว่าในตอนนั้นทั้งจิตใจของคาวายเนี่ยคงแย่นะคะแต่ก็ยังเข้มแข็งเดินหน้าไปแข่งบาสได้ในช่วงปีสุดท้ายของคาวายที่โรงเรียนคิงไฮเขาทำค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 22.6 แต้ม 13.1 รีบาวด์และ 3.9 แอสซิสต์นำทีมด้วยสถิติชนะ 3 แพ้ 3 ค่ะและก็คว้าแชมป์ในระดับประเทศแถมคาวายเลเนิร์ดเนี่ยยังได้รับรางวัลมิสเตอร์บาสเกตบอลจากแคลิฟอร์เนียอีกด้วยสุดท้ายคาวายได้รับทุนการศึกษาที่มหาวิทยาลัยซานดิเอโกสเตทในช่วงฤดูกาลที่ 2 ของเขาคาวายนำทีมจบสถิติที่ชนะ 34 แพ้ 3 สามารถเข้ารอบสวีท16ในการแข่งขัน NCAA แต่พวกเขาก็แพ้ให้กับทีมระดับแชมป์ของประเทศอย่างมหาวิทยาลัย Connecticut Huskies This is where they're dangerous. Jumper. No. Kawhi Leonard with the putback. หลังจากนั้นนะคะคาวายก็ถูกดราฟเข้าสู่ NBA เขาถูกดราฟในอันดับที่ 15 โดยทีม Indiana Pacers ในปี 2011 แต่แล้วเขาก็ถูกเทรดให้ไปอยู่กับ San Antonio Spurs. The 15th pick in the 2011 NBA draft, the Indiana Pacers select Kawhi Leonard from San Diego State University.
ฤดูกาลแรกของเขาติดทีม All Rookie NBA First Team และก็เป็นอันดับที่ 4 นะคะของการโหวต Rookie of the Year จบฤดูกาลด้วยค่าเฉลี่ย 7.9 แต้ม 1.3 assist 1.3 steal และก็ 5.1 rebound ต่อมาในฤดูกาลที่ 2 ค่ะ Kawhi Leonard นะคะซึ่งอยู่ในทีม San Antonio Spurs สามารถเข้าสู่รอบ NBA Final ฤดูกาล 2012-2013 ได้แต่พวกเขาก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับคู่รักคู่แค้นอย่างทีม Miami Heat เนี่ยแหละค่ะที่มี Big Three อย่าง LeBron James Dwayne Wade แล้วก็ Chris Bosh แต่ในฤดูกาลต่อมาฤดูกาล 2013-2014 San Antonio Spurs เข้ารอบไปพบกับ Miami Heat อีกครั้งนี้เป็นการกลับมาแก้แค้นของ Kawhi Leonard กับทีม San Antonio Spurs เขาสามารถช่วยทีม Spurs คว้าแชมป์แล้วก็ได้รับรางวัล Final MVP ด้วยการทำคะแนนเฉลี่ย 17.8 แต้มแล้วก็ฟิลโกล 61% พร้อมกับโชว์ผลงานด้วยการป้องกันโรบอนเจมส์แบบปิดตายจนทำให้โรบอนเจมส์แทบเล่นไม่ออกเลยแถมเขายังเป็นผู้เล่นคนที่ 3 ในประวัติศาสตร์ของ NBA ที่สามารถคว้ารางวัล NBA Defensive Player of the Year และก็ NBA Finals และก็ Finals MVP ต่อจากฮาคีม โอลาจูวอนแล้วก็ไมเคิล จอร์แดนค่ะฤดูกาลนั้นเนี่ยจำได้จริงๆผลงานของควายเกินจริงมากๆต่อมาในฤดูกาล 2016-2017 เขาได้รับรางวัล Defensive Player of the Year เป็นปีที่ 2 ติดต่อกันแล้วก็ติด All Star ปีแรกค่ะควายถือเป็นผู้เล่นที่มีการเล่นเกมรับยอดเยี่ยมมากๆมือของควายเนี่ยใหญ่มากและแขนนี่ยาวมากเลยนะคะพอมาในฤดูกาล 2017-2018 เป็นฤดูกาลที่เต็มไปด้วยอาการบาดเจ็บของควายเลเนอร์เขาเริ่มมีปัญหากับทางทีมสเปอร์สเกี่ยวกับเรื่องการฟื้นฟูร่างกายของเขาจนทำให้มีแหล่งข่าวออกมาบอกว่าควายเนี่ยต้องการขอเทรดออกจากทีมสเปอร์สในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2018 และแล้วค่ะจนกระทั่งวันที่ 18 กรกฎาคมในปีเดียวนั่นเองก็เกิดข่าวที่ไม่คาดคิดของเราแฟนบาสทีม San Antonio Spurs เทรดควายไปที่ Toronto Raptors พร้อมกับ Danny Green เพื่อแลกกับ Jakob Poeltl แล้วก็ DeMar DeRozan แล้วก็ draft รอบแรกปี 2019 ฤดูกาลแรกของควายเลเนอร์กับทีม Toronto Raptors คือฤดูกาล 2018-2019 เทรดไปปีแรกเนี่ยนะคะเขาได้รับการต้อนรับอันอบอุ่นมากๆเลยกับแฟนๆทีม Toronto Raptors ที่แคนาดาไปปีแรกเท่านั้นเขาสามารถช่วยทีม Raptors เข้าสู่ NBA Finals ครั้งแรกได้สำเร็จในรอบ Finals ควายได้พิสูจน์คุณค่าของตัวเขาในฐานะผู้เล่นระดับท็อปพาทีม Toronto Raptors ชนะ Golden State Warriors ยังคงจำได้มันมากๆแล้วในปีนั้นเนี่ยเราทั้งสองคนได้เข้าไปดู NBA Finals ที่สนาม Oracle Arena ด้วยนะคะปิดซีรีส์ที่ 4-2 คว้าแชมป์ NBA ได้สำเร็จแล้วก็เป็นแชมป์ NBA ครั้งแรกของทีม Toronto Raptors อีกด้วยควายได้รับรางวัล Finals MVP เป็นครั้งที่ 2 ในอาชีพของเขาค่ะและในฤดูกาลนั้นเนี่ยตุนจำได้เลยว่าแฟนๆของ Toronto Raptors ที่แคนาดามีความสุขมากมายดูแลควายเป็นอย่างดีแล้วก็ไม่อยากให้ควายเนี่ยไปไหนอยากจะให้อยู่ที่แคนาดาแต่ด้วยความที่ควายไม่ชอบอากาศหนาวหลังจากจบฤดูกาลนั้นเองค่ะเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมปี 2019 ควายเลเนอร์ได้เซ็นสัญญากับ LA Clippers ย้ายมาอยู่ที่ LA นะคะในตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่มากๆเมื่อควายเลเนอร์มาเซ็นสัญญากับ LA Clippers พร้อมกับพอล จอร์จถือว่าเป็นแผนเหนือเมฆของทาง LA Clippers แต่จนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้ควายเลเนอร์ก็ยังไม่สามารถช่วยทีม LA Clippers ได้อย่างเต็มกำลังสูบสักที LA Clippers ก็ยังไม่สามารถประสบความสำเร็จตามที่ทีมแล้วก็แฟนๆคาดหวังไว้ได้ซึ่งในฤดูกาลนี้ก็มีลุ้นมากๆแล้วนะคะว่าควายเนี่ยได้กลับมาลงสนามทำการแข่งขันหลังจากหายไป1ฤดูกาลเต็มๆเลยพอมาในฤดูกาลนี้เขาลงเล่นได้ไม่กี่เกมเท่านั้นในฐานะผู้เล่นสำรองเนื่องจากโค้ชอย่างไทรอนลูต้องการระวังอาการบาดเจ็บของเขาอย่างเต็มที่แต่สุดท้ายควายก็มีอาการตึงๆที่เข่าข้างเดียวกับที่เขา ACL ฉีกขาดเมื่อปี 2021 ซึ่งตอนนั้นควายก็เดินทางไปเตรียมพบกับ OKC Thunder แต่สุดท้ายก็ต้องบินกลับมารักษาตัวที่บ้านนั่นทำให้ในฤดูกาลนี้ค่ะควายเลเนอร์เพิ่งลงเล่นไปแค่2เกมแรกของฤดูกาลแต่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ตอนนี้สภาพร่างกายของเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วจนปัจจุบันในฤดูกาลนี้ควายลงเล่นไปเพียงแค่42นาทีจากทั้งหมด13เกมที่ฤดูกาลเริ่มเปิดน่าเสียดายจริงๆนะคะตูนเชื่อว่าหลายคนเฝ้ารอคอยการเล่นของควายเพราะตูนก็รู้สึกว่ามันนานมากเหลือเกินที่เราไม่ได้เห็นผลงานของเขาแบบเต็มๆสักทีแฟนๆอดใจรออีกนิดนึงเราเพื่อนร่วมทีมค่ะอย่างพอล จอร์จ อีเวซ่า ซูบัก
ก็ได้ออกมาบอกนะคะว่าคาวายเลเนอร์พยายามทำทุกอย่างอย่างเต็มที่เพื่อจะกลับมาเร็วที่สุดแล้วก็บอกว่าคาวายรู้สึกแย่มากที่ไม่สามารถช่วยเหลือทีมได้ก็หวังว่าเขาจะกลับมามีสภาพร่างกายสมบูรณ์อีกครั้งนะคะเรามาดูค่าเฉลี่ยของคาวายกันซะหน่อยค่ะค่าเฉลี่ยของคาวายเนี่ยตั้งแต่ฤดูกาลแรกของเขาที่เขาเล่นให้กับซานแอนโตนิโอสเปอร์มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 7.9 แต้ม 5.1 รีบาวด์ 1.1 แอสซิสต์ 1.3 สตีลฟิลโก 49.3% ฟิลโก 3 คะแนน 37.6% การยิงลูกโทษ 77.3% ฤดูกาลที่ดีที่สุดคือฤดูกาลปี 2019-2020 เป็นปีแรกที่เขาลงเล่นให้กับ LA Clippers คาวายมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 27.1 แต้ม 7.1 รีบาวด์ 4.9 แอสซิสต์ 1.8 สตีลฟิลโกอยู่ที่ 47% 3 คะแนนอยู่ที่ 37.8% การยิงลูกโทษอยู่ที่ 88.6% ฤดูกาลนี้เพิ่งลงไปได้เพียงแค่ 4 เกมเท่านั้นเองค่ะมีค่าเฉลี่ย 10.5 แต้ม 4.8 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์ 0.8 สตีลฟิลโก 44.1% 3 คะแนน 16.7% การยิงลูกโทษ 76.9% ส่วนค่าเฉลี่ยรวมตลอดอาชีพแล้วเนี่ยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 19.2 แต้ม 6.4 รีบาวด์ 2.9 แอสซิสต์ 1.8 สตีลฟิลโก 49.3% 3 คะแนน 38.3% ฟรีโทร 85.8% เรามารอติดตามชมกันค่ะเพื่อนๆก็ขอให้คาวายกลับมามีสภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรอีกนะคะเพราะว่า LA Clippers หากว่าตัวหลักอยู่ครบเนี่ยก็น่ากลัวเลยทีเดียวแอดมินเอบอกเลยค่ะว่านี่คือ1ทีมลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้เรามารอชมกันนะคะว่าแอดมินเอจะแม่นเหมือนฤดูกาลที่ผ่านมาหรือเปล่าแล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดอย่างไรบ้างคะถ้าหากว่าคาวายกลับมาสมบูรณ์เนี่ย LA Clippers มีหวังคว้าแชมป์มากแค่ไหนคอมเมนต์มาคุยกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตามชมรายการ The Story ขอบคุณนะคะรอติดตามชมตอนต่อไปค่ะ